สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะตามสเต็ปค่ะเมื่อคลิปที่แล้วเฟย์ได้สอนเรื่องการร้อยได้จากหัวดำทั้งสองแบบก็คือจากยิบตรงและจากซิกแซกค่ะมาคลิปนี้นะคะเฟย์ก็เลยจะมาสอนว่าด้วยเรื่องการร้อยได้เพื่อกรอเข้ากระสวยค่ะสำหรับมือใหม่สดๆจริงๆเลยอาจจะมีงงเล็กน้อยนะคะว่ากระสวยคืออะไรและการกรอได้คืออะไรใช่ไหมล่ะคะงั้นเฟย์ขออนุญาตปูพื้นฐานก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะพื้นฐานเนี่ยการที่เราเย็บผ้าเนี่ยค่ะเราจะเรียกเส้นๆที่จากทำเพื่อเย็บผ้า2ชิ้นเข้าด้วยกันว่าตะเข็บค่ะไอ้ตะเข็บที่เรากำลังเห็นเนี่ยเกิดจากด้านบนและด้านล่างถักทอผูกเกี่ยวกันไปมาตลอดเส้นตะเข็บค่ะด้านบนที่เราเห็นนะคะก็จะมาจากหลอดได้ที่เรานำมาวางบนหลักได้ค่ะแล้วร้อยผ่านจุดต่างๆตามที่เคยสอนไว้ในคลิปที่แล้วนะคะส่วนด้านล่างค่ะก็จะมาจากข้างล่างอันนี้ค่ะซึ่งส่วนนี้เราเรียกกันว่าโรตารี่นะคะซึ่งจะมีกะโหลกที่สามารถถอดออกได้ในกะโหลกก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่ากระสวยนั่นเองค่ะเริ่มจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะเนื่องจากด้านล่างเนี่ยมันเล็กมากค่ะเราจึงไม่สามารถนำหลอดได้ทั้งอันมาใส่ไว้ได้เหมือนด้านบนนะคะก็เลยมีความจำเป็นต้องนำได้ที่เราต้องการเนี่ยมากรอใส่กระสวยอันเล็กๆอันนี้แทนค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็เหมือนเคยนะคะเฟย์จะมาสาธิตวิธีการร้อยได้เพื่อกรอเข้ากระสวย2แบบค่ะก็คือแบบของจากเย็บตรงคลาสสิกอันนี้ที่อยู่ตรงข้างหน้านะคะและอีกแบบก็คือจากซิกแซกสุดรักของเฟนเองค่ะซึ่งถามว่า2รุ่นนี้ร้อยต่างกันมากไหมบอกว่าแทบไม่ต่างเลยนะคะต่างนิดเดียวเองค่ะฉะนั้นเฟย์ขออนุญาตทำเทียบกันไปมานะคะถ้างงยังไงก็คอมเมนต์บอกเฟย์ได้นะคะก่อนจะกรอได้ทุกครั้งเฟย์ขอเน้นย้ำให้ทุกท่านไปที่วงล้อฝั่งขวามือก่อนค่ะนำไขควงมาไขน็อตเล็กๆนี้ก่อนนะคะไม่ต้องไขออกหมดก็ได้ค่ะพอให้เราหมุนวงล้อเล็กๆอันนี้ได้เพื่อคลายวงล้อค่ะเพื่อที่เวลาเรากรอได้นั้นเสาเข็มจะได้ไม่ต้องทำงานค่ะถ้าเราไม่คลายวงล้อเวลากรอได้อาจจะทำให้เข็มและเสาเข็มเสียหายนะคะซึ่งเสาเข็มคดเนี่ยเรื่องใหญ่เลยค่ะถึงแม้จากหัวดำจะอึกถึกทนแค่ไหนจะช่วยถนอมเขาหน่อยนะคะเขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆยันลูกหลานค่ะเอาละค่ะมาเริ่มที่หลักได้เช่นเคยนะคะนำหลอดได้ที่เราต้องการเป็นได้ล่างมาวางที่หลักได้ค่ะจากนั้นดึงได้มาเกี่ยวที่เหล็กเกี่ยวได้ด้านหน้านะคะถ้าใครได้เคยดูคลิปร้อยได้มาแล้วจะสังเกตเห็นว่าจากเย็บตรงคลาสสิกเนี่ยจะมีความแตกต่างจากเดิมค่ะซึ่งการร้อยได้เพื่อเย็บทั่วไปเนี่ยเราจะดึงไปเกี่ยวที่ด้านหลังใช่ไหมคะแต่คราวนี้เราจะเกี่ยวที่ด้านหน้านะคะแตกต่างกันนะคะระวังด้วยส่วนจากซิกแซกค่ะก็ยังคงเกี่ยวกับเหล็กด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะแต่จากนั้นจากซิกแซกนะคะแทนที่เราจะดันได้เข้าจานปรับความตึงหย่อนเหมือนเคยนะคะเราจะเกี่ยวได้เข้ากับที่เกี่ยวตรงนี้แทนค่ะจากนั้นทั้ง2โมเดลนะคะให้ดึงได้ลงมาที่ลูกลอกด้านล่างฝั่งขวามือเลยค่ะซึ่งลูกลอกอันนี้จะมีความสำคัญที่จะช่วยปรับความตึงหย่อนของได้ที่จะเข้ากระสวยนะคะฉะนั้นตอนใส่ให้แน่ใจว่าเข้าล็อกของเขานะคะเมื่อดึงขึ้นมาจากลูกลอกแล้วนำได้ร้อยใส่กระสวยค่ะซึ่งเฟย์แนะนำให้พันได้เข้าไปให้ได้ก่ออยู่กับกระสวยก่อนนะคะจากนั้นเรานำกระสวยมาเสียบใส่ที่กรอกระสวยตรงจุดนี้ค่ะดันให้เข้าล็อกนะคะกดลูกล้อลงค่ะสำหรับคนที่จากเก่ามากบางทียางของลูกล้อเล็กๆอันเนี้ยอาจจะเสื่อมสภาพตามกาลเวลานะคะทำให้เวลากรอได้ลูกล้อมันจะไม่หมุนค่ะเฟย์ขอแนะนำให้ใช้นิ้วเราเนี่ยแหละค่ะช่วยกดเขาอีกแรงนะคะใช้เท้าค่อยๆเหยียบตีนเหยียบเพื่อเดินมอเตอร์ค่ะถ้าใครเชี่ยวๆหน่อยก็เหยียบเต็มแรงตามสไตล์ได้เลยนะคะเท้าเหยียบมือกดตาดูกระสวยค่ะถ้าได้ประมาณนี้แล้วเป็นอันสวยงามหยุดเหยียบมอเตอร์ได้เลยค่ะยกลูกล้อขึ้นค่ะนำกระสวยออกมาเก็บได้ออกจากที่ให้เรียบร้อยนะคะอย่าลืมสำคัญมากคือกลับไปไขวงล้อให้แน่นตามเดิมนะคะหมุนวงล้อให้แน่นตามเดิมจากนั้นไขน็อตให้เข้าที่ค่ะลองเหยียบตีนเหยียบเบาๆดูว่าเสาเข็มทำงานยังหรือลองหมุนวงล้อดูก็ได้นะคะว่าตอนนี้วงล้อกับเสาเข็มเชื่อมกันหรือยังถ้าเช็คแล้วเป็นอันเรียบร้อยนะคะนำกระสวยที่ได้ใส่ในกระโหลกเพื่อใช้เป็นได้ล่างได้เลยค่ะวิธีการใส่กระสวยอย่างที่เคยสอนไปนะคะคราวนี้จะชูให้ชัดเจนกว่าเดิมนะคะใส่กระสวยด้านนี้ค่ะร้อยได้ผ่านร่องบากเล็กๆของกระโหลกดึงตามช่องไปเรื่อยๆให้ได้โผล่ออกมาที่ร่องเล็กๆร่องนี้นะคะ
เท่านี้เราก็สามารถนำกระโหลกที่มีกระสวยด้านล่างไปใส่ในโรตารี่ได้ค่ะข้อควรระวังตรงจุดนี้นะคะดันกระโหลกให้แง่งตรงกันแล้วดังนะคะถ้าไม่ลงล็อกเนี่ยระหว่างที่เราเย็บกระโหลกจะหลุดออกมาจากโรตารี่ได้ค่ะซึ่งจะทำให้งานเราเสียหายนะคะจากนั้นดึงได้ล่างขึ้นมาค่ะโดยใช้มือซ้ายดึงได้บนไปข้างหลังมือขวาหมุนวงล้อจักรเข้าหาตัวเพื่อวนเข็มลงไปเกี่ยวได้ล่างขึ้นมาเป็นห่วงกลมๆค่ะจากนั้นจะใช้อะไรก็ได้เกี่ยวปลายได้ล่างขึ้นมาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการร้อยได้เพื่อกรอกระสวยค่ะใครมีคำถามคำแนะนำติชมอะไรยังไงเม้นบอกไปได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ